สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้ามาดูกันตอนนี้คงหิวกันแล้วบางคนมีข้าวสวยบางคนมีข้าวต้มแต่ยังไม่มีกับข้าววันนี้เนี่ยที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือหมู3ชั้นต้มผักกาดดองต้มจนหมู3ชั้นนุ่มๆเปื่อยๆเลยละลายในปากไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยครับสำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของหมู3ชั้นอบผักกาดดองนะครับเริ่มต้นที่หมู3ชั้นผักกาดดองเห็ดหอมปลาหมึกแห้งพริกไทยดำกระเทียมสับรากผักชีซอสพื้นฐานซึ่งมีส่วนผสมของซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายและน้ำมันหอยเหล้าจีนน้ำมันงาเมื่อดูส่วนผสมเสร็จแล้วไปลงมือทำกันเลยครับสำหรับเมนูหมู3ชั้นอบผักกาดดองผมขอปูเนื้อเรื่องก่อนว่าผมเคยทำเมนูหนึ่งไปเขาเรียกว่าเคราหยกนะครับมันยากตรงไหนมันยากตรงที่ว่ามันเป็นหมูกรอบใช้หมูกรอบมาทำคือหมูที่ทอดมาแล้วนั่นแหละแล้วก็ผักกาดดองเนี่ยใช้ผักกาดดองแบบแห้งอาจจะหาซื้อยากเพราะต้องไปซื้อในแหล่งที่เป็นร้านขายของแบบอาหารจีนทีนี้เราเอามาประยุกต์ให้มันทำง่ายแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะดูไว้เป็นเขาเรียกว่าไงดูไว้เป็นแบบอีกหนึ่งแบบเผื่อจะเอาไปทำนะฮะโดยที่จะใช้หมู3ชั้นธรรมดาเลยนะและผักกาดดองก็เป็นผักกาดดองหัวซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะซื้อได้ในตลาดใกล้บ้านของคุณผู้ชมวิธีการทำไม่ยากตั้งน้ำสต๊อกหรือน้ำเปล่าก็ได้นะให้ร้อนนะแล้วก็ไม่ต้องเดือดหรอกให้ร้อนพอแล้วก็เอาหมูนี่แหละหมู3ชั้นที่เป็นเส้นๆเนี่ยนะลงไปต้มก่อนไปต้มตอนที่เราต้มหมู3ชั้นเราก็จะปรุงรสด้วยทำไมไม่ยอมลงชั้นเยอะเหลือเกินนะชั้นเชิงเยอะนะเราเนี่ยหมู3ชั้นเนี่ยปรุงรสด้วยซอสพื้นฐานซึ่งมีส่วนผสมของซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายและน้ำมันหอยไม่ต้องคิดอะไรเยอะคุณผู้ชมใส่ลงไปให้หมดเลยใส่ลงไปให้หมดนะครับมันเหลืออยู่หน่อยนึงเปลืองบอกเลยนะเปลืองขูดออกนิดหน่อยนะรวมกัน100 ครั้ง300 ครั้งก็หลายบาทอยู่จนหยดสุดท้ายต้มแบบนี้แหละจนหมู3ชั้นนั้นนิ่มเปื่อยแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่2กันต่อครับตอนนี้หมูเนี่ยมันต้มมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเอาผักกาดดองเนี่ยมาโปะลงไปในชามก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาหมูเนี่ยครับมาหั่นมาผัดเครื่องใส่ลงไปแล้วก็ค่อยเอาไปนึ่งสักครู่ครับตอนนี้นะครับผมเอาผักกาดดองเนี่ยใส่ลงไปในถ้วยนะฮะแล้วก็เอาหมู3ชั้นที่หั่นแล้วเนี่ยลองลงไปเดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องพวกเห็ดหอมกระเทียมรากผักชีนะครับใส่ลงไปบนหมู3ชั้นของเราแล้วก็แรปแล้วก็ไปนึ่งอีกทีหนึ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วตั้งเตาก่อนเปิดกระทะเปิดแก๊สตั้งกระทะให้ร้อนเสร็จเรียบร้อยก็ใส่รากผักชีลงไปกระเทียมเห็ดหอมพริกไทยดำนะฮะบุหน่อยไม่ถึงขนาดป่นนะบุแล้วก็ใส่ลงไปหยาบๆนะฮะเหล้าจีน น
น้ำที่ต้มหมู3ชั้นนี่ฮะหอมรสชาติกลมกล่อมดีแล้วนะครับใส่น้ำมันงาครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปราดลงบนหมูสับนี่นะครับเพิ่มความพิเศษด้วยปลาหมึกแห้งหลังจากนี้ครับผมก็จะแรปปิดเอาไว้แล้วไปนึ่งประมาณสัก1 ชั่วโมงและเดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันต่อครับหลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับบอกก่อนว่าชื่อมันชื่ออบจริงๆเนี่ยคือต้องการให้กลิ่นเนี่ยมันตลบอบอวนอยู่ข้างในคุณผู้ชมจะไปนึ่งก็ได้จะไปแรปแล้วก็ใส่ไมโครเวฟก็ได้นะฮะเปิดออกมาแล้วนี่กลิ่นควันฉุยเลยจะได้กลิ่นของปลาหมึกแห้งนะครับแล้วก็มีกลิ่นของผักกาดดองมีกลิ่นของหมู3ชั้นนะซอสของเราด้วยน่าทานมากๆคุณผู้ชมเตรียมข้าวต้มรอหรือว่าเตรียมข้าวสวยนะครับเมนูนี้ก็สามารถจะกินคู่กับทั้งข้าวต้มข้าวสวยได้อย่างอร่อยสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถที่จะดูที่เว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ผมเชฟปูขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ